างร้านซีนอนเอนะครับวันนี้ขอนำเสนอหลอด LED Cigarlight แท้นะครับเราเป็นผู้จัดจำหน่ายแต่ผู้เดียวในไทยแลนด์นะครับผมนึกถึงไฟหน้ารถยนต์นึกถึงซีนอนเอครับวันนี้เรามาเทสกันนะฮะขณะฝนตกนะครับว่ามองเห็นทางหรือไม่นะฮะโอเคครับคราวนี้สถานการณ์ฟ้าฝนนะครับยังไม่มืดนะครับเวลาตอนนี้เกือบใกล้1 ทุ่มนะฮะผมปิดไฟหน้าก่อนโอเคครับให้ดูครับฝนตกครับชัดเจนฮะผมเปิดไฟหน้าครับสว่างชัดๆลั่นๆครับผมของจริงครับแค่ 6,000 ลูเมนเท่านั้นนะฮะโอเคไฟสูงครับไฟต่ำครับปิดไฟครับนี่สถานการณ์จริงวิ่งสถานการณ์ฝนตกเลยนะฮะเปิดไฟหน้าครับโอเคสนใจติดต่อได้ที่ซีนอนเอทุกสาขาครับผมขอบคุณครับ